เสร็จเลยครับกับการทำประตูที่ทนทานคุ้มค่าประหยัดต้นทุนหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดติดตามไว้กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ